ลองจินตนาการถึงเมืองที่ลอยอยู่กลางทะเลเมืองที่เต็มไปด้วยชีวิตและมนต์เสน่ห์จนถูกขนานนามว่าเมืองในฝันของโลกแต่เบื้องหลังความงดงามนั้นคือปาฏิหาริย์ทางวิศวกรรมที่มนุษย์ใช้เอาชนะธรรมชาติมานานกว่า 1,600 ปีด้วยระบบจัดการน้ำอันชาญฉลาดตัวอย่างของการปรับตัวที่ไร้ขีดจำกัดของมนุษย์ในคลิปนี้อับดุลไททูบจะพาไปค้นพบความลับของเมืองลอยน้ำแห่งอิตาลีซึ่งเป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ทางวิศวกรรมของโลกและเรื่องราวการอยู่ร่วมกับน้ำของผู้คนในอดีตเวนิสเมืองที่ลอยตัวอย่างน่าอัศจรรย์บนหมู่เกาะในทะเลสาบเวนิสทางตอนเหนือของอิตาลีเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงวิศวกรรมที่ยั่งยืนการกำเนิดของเวนิสย้อนไปถึงศตวรรษที่ 5-6 เมื่อชาวโรมันหลบหนีภัยรุกรานโดยย้ายถิ่นฐานมาสู่เกาะเล็กๆในทะเลสาบน้ำเค็มที่ตื้นเขินพื้นที่พรุที่เดิมไม่เอื้อต่อการอยู่อาศัยแต่ชาวเวนิสโบราณกลับเปลี่ยนมันให้กลายเป็นป้อมปราการที่มั่นคงจุดเริ่มต้นของการสร้างเมืองคือการตอกเสาไม้จากป่าใกล้เคียงลงสู่ดินโคลนที่อ่อนนุ่มลึกหลายเมตรจนหยั่งถึงชั้นดินเหนียวแข็งที่รองรับน้ำหนักได้ทำให้ดินโคลนจับตัวแน่นและกระจายแรงกดทับอย่างสม่ำเสมอมีเสาไม้กว่า10ล้านต้นค้ำจุนเมืองนี้สร้างฐานรากที่มั่นคงบนพื้นอ่อนชุ่มน้ำสาธารณรัฐเวนิสจึงออกกฎหมายคุ้มครองป่าไม้ตั้งแต่ศตวรรษที่12เพื่อส่งเสริมการจัดการทรัพยากรธรรมชาติที่ยั่งยืนความลับของความคงทนนี้อยู่ที่สภาพแวดล้อมใต้ดินเสาไม้จมอยู่ในน้ำเค็มและตะกอนหนาทึบซึ่งปราศจากออกซิเจนทำให้เชื้อราและแบคทีเรียไม่สามารถย่อยสลายไม้ได้แร่ธาตุจากทะเลสาบอย่างซิลิก้าแคลเซียมและเหล็กจะซึมเข้าไปเติมเต็มช่องว่างในเนื้อไม้ทำให้เสาเหล่านั้นแข็งตัวคล้ายหินโดยไม่สูญเสียรูปทรงเดิมตัวอย่างเสาที่ขุดขึ้นมายังคงแข็งแรงและหนักขึ้นจากแร่ธาตุที่สะสมจากฐานรากที่มั่นคงชาวเวนิสจึงวางชั้นบนสุดท้ายด้วยแผ่นไม้เพื่อสร้างพื้นผิวเรียบจากนั้นปูด้วยหินปูนหนาแน่นซึ่งนำเข้าจากคาบสมุทรอิสเตรียซึ่งทนทานต่อการกัดกร่อนจากน้ำเค็มตามด้วยการก่อผนังอิฐดินเผาที่เบาและยืดหยุ่นออกแบบอาคารให้มีหน้าต่างกว้างเพื่อลดน้ำหนักโดยรวมโดยเทคนิคเหล่านี้พัฒนาตั้งแต่ศตวรรษที่ 5-6 โดยปรับจากวิศวกรรมโรมันโบราณให้เข้ากับสภาพน้ำเค็มของลากูนโดยเฉพาะโครงสร้างเมืองเองก็สะท้อนความชาญฉลาดนี้118เกาะในแหล่งน้ำเค็มเชื่อมต่อด้วยกว่า400สะพานและ177คลองซึ่งทำหน้าที่ทั้งถนนและระบบระบายน้ำคลองหลักอย่างแกรนด์คานาลถูกขุดขึ้นเพื่ออำนวยการขนส่งและควบคุมน้ำท่วมปัจจุบันเวนิสยังคงโดดเด่นด้วยการผสานธรรมชาติเข้ากับวิศวกรรมโบราณที่สร้างเมืองให้ลอยตัวได้อย่างแท้จริงและได้รับการยกย่องเป็นมรดกโลกโดยยูเนสโกในปี 1987ในทะเลสาบน้ำเค็มที่รายล้อมเวนิสการขาดแคลนน้ำจืดคืออุปสรรคใหญ่หลวงชาวเวนิสแก้ปัญหานี้ด้วยระบบซิสเทิร์นที่เริ่มพัฒนาตั้งแต่ศตวรรษที่ 11-12 โดยเปลี่ยนน้ำฝนให้กลายเป็นแหล่งจ่ายน้ำหลักเนื่องจากไม่มีแม่น้ำหรือน้ำบาดาลที่ปลอดภัยพอโครงสร้างของซิสเทิร์นแต่ละแห่งเริ่มจากการขุดบ่อลึกต่ำกว่าระดับน้ำทะเลสูงสุดเพื่อป้องกันการปนเปื้อนจากน้ำเค็มชั้นบนด้านในใช้ดินเหนียวตามด้วยชั้นกรองหินและทรายซึ่งดักจับสิ่งสกปรกแบคทีเรียและกลิ่นไม่พึงประสงค์ขณะที่น้ำไหลซึมช้าๆสู่ส่วนกลางของบ่อชั้นบนสุดคือพื้นหินเอียงที่ออกแบบให้เอื้อต่อการไหลเวียนพื้นผิวเหล่านี้รวบรวมน้ำฝนจากหลังคาและถนนผ่านรางระบายและรูระบายเพื่อกรองเศษใบไม้และขยะเบื้องต้นน้ำที่ผ่านการกรองแล้วจะซึมผ่านอิฐพิเศษที่ทำจากดินเผาผสมทรายละเอียดซึ่งทำให้น้ำสะอาดไหลผ่านสู่ช่องกลางบ่อเก็บน้ำจริงที่จุได้หลายพันลิตรระบบนี้ทำให้ครอบครัวและชุมชนขนาดเล็กมีน้ำจืดเพียงพอท่ามกลางทะเลสาบที่เต็มไปด้วยน้ำเค็มสภาสูงสุดออกคำสั่งสร้างบ่อเก็บน้ำสาธารณะใหม่หลายชุดเพื่อรองรับการเติบโตของเมืองที่กลายเป็นศูนย์กลางการค้าอันรุ่งเรืองและประชากรที่พุ่งสูงในศตวรรษที่ 14ทุนมาจากรัฐภาษีและการบริจาคจากพ่อค้าผู้มั่งคั่งเช่นพ่อค้าได้บริจาคเงินสร้างบ่อเก็บน้ำสาธารณะเพื่อรำลึกถึงความช่วยเหลือในยามวิกฤตจุดสูงสุดของระบบมาถึงในศตวรรษที่ 16-17 เมื่อบ่อเก็บน้ำสาธารณะเพิ่มขึ้นเป็นอย่างน้อย147แห่งเพื่อรองรับประชากรสูงสุดประมาณ 180,000 คนในทศวรรษที่ 1570 ซึ่งเป็นยุคที่เวนิสหนาแน่นที่สุดในยุโรปโดยรวมทั้งเมืองมีบ่อเก็บน้ำจำนวนมากครอบคลุมพื้นที่ราว 10% ของเมืองทำให้เวนิสมีน้ำจืดใช้เพียงพอ
ชั้นล่างของสังคมพึ่งพาบ่อสาธารณะเป็นหลักขณะที่ครอบครัวมั่งคั่งจะติดตั้งบ่อเก็บน้ำส่วนตัวอย่างที่โดดเด่นคือบ่อเก็บน้ำที่จัตุรัสซันมาโกซึ่งยังคงหลงเหลือร่องรอยให้เห็นในปัจจุบันระบบบ่อเก็บน้ำในเวนิสได้รับการกำกับดูแลอย่างเข้มงวดเพื่อรักษาคุณภาพน้ำจืดและป้องกันการปนเปื้อนจากน้ำเค็มโดยมีหน่วยงานรัฐหลายแห่งทำงานประสานกันตั้งแต่ปี 1480 ดูแลการบุชั้นดินเหนียวป้องกันการซึมการเติมทรายกรองใหม่ให้บ่อกว่า 5,000 แห่งและการตรวจสอบคุณภาพน้ำอย่างสม่ำเสมอหน่วยงานเหล่านี้ยังคงดูแลพื้นที่สาธารณะอย่างถนนจัตุรัสและสะพานซึ่งเชื่อมโยงกับระบบระบายน้ำฝนเข้าสู่บ่อเก็บน้ำโดยตรงแพทย์ผู้พำนักในเวนิสมานานทอมมาโซแรงโกนียกย่องน้ำจากบ่อเหล่านี้ว่าดื่มได้โดยไร้รสชาติหรือสีสันหวานใสและเบาเหมาะสำหรับทำขนมปังปรุงอาหารทุกชนิดและส่งเสริมสุขภาพมนุษย์อย่างยอดเยี่ยมกว่า 200 ปีต่อมาวิศวกรประปาและเจ้าหน้าที่ยังยืนยันในทำนองเดียวกันโดยชี้ว่าน้ำนี้คงความบริสุทธิ์แม้ผ่านการใช้งานนานนับศตวรรษหนึ่งในอาชีพที่มีความสำคัญต่อระบบบ่อกักเก็บน้ำฝนของเวนิสคือ Watermen หรือคนขนน้ำจากแม่น้ำภายนอกเข้ามายังเมืองด้วยเรือแบนลำใหญ่ที่จุน้ำได้ 25.38 ลูกบาศก์เมตรต่อลำโดยเทน้ำผ่านรูระบายบนพื้นลานบ้านหรือจัตุรัสก่อนไหลลงสู่บ่อหลักนอกจากนี้พวกเขายังบำรุงรักษาบ่อเก็บน้ำให้สะอาดป้องกันการใช้ผิดกฎหมายโดยช่างฝีมือหรือผู้ค้าอื่นและรักษามาตรฐานคุณภาพโดยเฉพาะในช่วงภัยแล้งหรือความต้องการสูงในปี 1597 ถึง 1598 เรือ 33 ลำทำการขนส่ง 11,857 เที่ยวตลอด 16 เดือนส่งน้ำได้ราว 3,931 ลูกบาศก์เมตรเข้าสู่บ่อเก็บน้ำทั่วเมืองค่าบริการปรับตามผู้ใช้เช่น 16 ลีราอิตาลีต่อลำสำหรับทั่วไปแต่ลดเหลือ 7 ลีราอิตาลีให้อาร์เซนอลโรงงานเรือรบสำคัญและจัดส่งฟรี 100 ลำต่อปีให้บ่อสาธารณะตั้งแต่ปี 1498 อาชีพนี้เกิดขึ้นอย่างเป็นทางการในเดือนมีนาคมปี 1471 โดยได้รับอนุญาตตั้งสมาคมเพื่อกำกับมาตรฐานการทำงานและนโยบายต่างๆแม้ไร้อำนาจทางการเมืองในระบบปกครองของชนชั้นสูงเวนิสแต่ได้รับการยอมรับจากรัฐบาลในการนำนโยบายสู่การปฏิบัติจริงสมาชิกส่วนใหญ่คือคนพายเรือที่เชี่ยวชาญเส้นทางคลองรู้จักทุกโค้งงอเพื่อขนส่งอย่างปลอดภัยสมาคมคนขนน้ำเติบโตจนมีสมาชิกถึง126คนในปี 1773 รวมถึงผู้ขนส่งชั่วคราวก่อนจะยุติกิจกรรมนี้ในช่วงต้นศตวรรษที่ 19 ภายใต้นโยบายการปฏิวัติฝรั่งเศสเมื่อระบบการจ่ายน้ำเปลี่ยนสู่รูปแบบสมัยใหม่เวนิสยังแบ่งการค้าขายน้ำออกเป็น2ประเภทชัดเจนคือ Watermen ที่ขนส่งปริมาณมากด้วยเรือจากแม่น้ำและผู้ขายแบบเดินเท้าส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงที่หาบถังน้ำขายรอบเมืองเรียกว่าบีโกลันติซึ่งเติมน้ำให้ครัวเรือนที่ห่างไกลบ่อเก็บน้ำแม้ทุกชนชั้นจะเผชิญข้อจำกัดของน้ำแต่สำหรับคนยากจนน้ำดื่มสะอาดคือของฟุ่มเฟือยพวกเขาไม่มีบ่อเก็บน้ำส่วนตัวอีกทั้งบ่อสาธารณะก็อยู่ห่างไกลและไม่เพียงพอสำหรับหลายครอบครัวสะท้อนว่ายุคก่อนสมัยใหม่น้ำสะอาดไม่ได้ไหลเข้าถึงทุกคนในเวนิสโดยความมั่งคั่งจะช่วยลดแรงกดดันนี้ได้มากกว่าเวนิสเมืองที่ยืนยงบนลากูนตื้นและดินโคลนด้วยฐานรากเสาไม้ล้านต้นที่กระจายน้ำหนักอาคารทำให้ยืดหยุ่นต่อการทรุดตัวตามธรรมชาติประวัติศาสตร์กว่า 1,500 ปีเผยการปรับตัวอันชาญฉลาดโดยเฉพาะระบบจัดการน้ำจืดที่กรองน้ำฝนให้บริสุทธิ์สำหรับดื่มกินระบบนี้มีความจริงจังกว้างขวางและซับซ้อนที่สุดในอิตาลีณเวลานั้นแต่ความเปราะบางนี้ถูกทดสอบอย่างหนักในช่วงน้ำท่วมใหญ่ปี 1966 ทำลายอาคารและมรดกวัฒนธรรมส่งผลให้รัฐบาลอิตาลีประกาศปกป้องเวนิสเป็นวาระแห่งชาติและเมื่อเกิดปัญหาการจมน้ำจากพื้นดินทรุดและระดับน้ำทะเลสูงขึ้นจึงนำไปสู่โครงการโมสวิศวกรรมยักษ์ใหญ่ที่ติดตั้งประตูน้ำโลหะเคลื่อนที่เพื่อกั้นน้ำทะเลไม่ให้ทะลักเข้ามาในเมืองโมสเปิดใช้งานในปี 2020 และได้ป้องกันน้ำท่วมกว่า 100 ครั้งใน 5 ปีแรกแต่ถึงขณะนี้โครงการยังไม่สมบูรณ์เต็มที่ผู้เชี่ยวชาญเตือนว่าโมสเป็นแค่ยาแก้ปวดชั่วคราวไม่เพียงพอสำหรับการสูงขึ้นของน้ำทะเลในอนาคตโดยเสนอแผนสูบน้ำลงสู่ชั้นหินใต้ดินเพื่อยกพื้นเมืองทั้งหมดขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไปโดยไม่รบกวนโครงสร้างเสาไม้โบราณซึ่งอาจช่วยชะลอชะตากรรมของเมืองลอยน้ำนี้
ทั้งหมดนี้ยืนยันว่าเวนิสคือตัวอย่างสูงสุดของวิศวกรรมที่อยู่กับน้ำด้วยการกลมกลืนระหว่างมนุษย์และธรรมชาติที่ยั่งยืนแม้การเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเลจะยังบังคับให้ปรับตัวต่อไปในอนาคต CBD Sleep Gummies มีส่วนผสมจากแอลกลูตามีนซึ่งช่วยกระตุ้นการหลั่งโกรทฮอร์โมนครับเพื่อช่วยให้ร่างกายนั้นได้ซ่อมแซมตัวเองอย่างเต็มที่ขณะหลับผลิตภัณฑ์นี้เป็นทางเลือกจากธรรมชาติสำหรับผู้ที่ต้องการหลีกเลี่ยงยานอนหลับและไม่ส่งผลกระทบต่อการตื่นตัวในเช้าวันถัดไปและจากประสบการณ์ผู้ใช้ที่มักจะตื่นกลางดึกแล้วนอนต่อไม่ได้ก็พบว่าหลังจากใช้ผลิตภัณฑ์แล้วแม้จะยังมีการตื่นบ้างแต่ก็สามารถกลับไปนอนหลับต่อได้ง่ายขึ้นมากครับแล้วทุกคนล่ะครับคิดว่าตัวเองเป็นสายไหนนอนยากหรือว่าตื่นกลางดึกบ่อยกว่ากันมาร่วมแชร์ประสบการณ์ผ่านคอมเมนต์ได้เลยครับ